พระพิฆเนศเนื้อโลหะสายเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์โบสถ์พราหมณ์องค์พระงานหล่อเก่าผิวเข้มมีเสน่ห์ลายละเอียดสวยเลี่ยมพร้อมบูชาพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จสติปัญญาโชคลาภและการขจัดอุปสรรคผู้ศรัทธานิยมบูชาเพื่อเสริมความก้าวหน้าในการงานการค้าและการเริ่มต้นใหม่เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาและผู้สะสมพระพิฆเนศสายเก่าสนใจติดต่อดร.ปิยะเจริญเวชลักษณ์โทรศัพท์0824040445แบ่งปันบูชาเพียง 2,000 บาทครับโอมกังคณปัตเยนะโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัจฉวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมกังคณปัตเยนะโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัจฉวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมขังคณปัตเยนะโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัจฉวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมขังคณปัตเยนะโมนะมะอิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัตตวินายกนะโมนะมะคณิปฏิปัปปะโมริยาโอมกังคณปัตเยนะโมนะมะอิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัตตวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมขังคณปัตเยโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัตถวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมกังคณปัตเยนะโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัตถวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาโอมกังคณปัตเยนะโมนะมะสีสิทธิวินายกนะโมนะมะอัตตวินายกนะโมนะมะคณปฏิปัปปะโมริยาพระพิฆเนศองค์นี้แบ่งปันบูชา 2,000 บาทสนใจติดต่อดร.ปิยะเจริญเวชลักษณ์โทรศัพท์0824040445